จิตวิทยาการประชาสัมพันธ์ครับการศึกษาเกี่ยวกับกลไกจิตวิทยาฝูงชนเผยให้เห็นว่านักศึกษาหลายคนมีความเป็นไปได้ที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมโดยรัฐบาลที่มองไม่เห็นโดยมีการปรับเปลี่ยนแรงจูงใจต่างๆให้สอดคล้องกับกลุ่มของตนทางด้านเกรแฮมวอลลาวอเตอร์ลิมมานกับคนอื่นๆก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความคิดจิตใจของผู้คนอย่างต่อเนื่องพวกเขาประเมินว่าผู้คนถูกจำกัดความคิดในการแสดงออกมาและแรงจูงใจกับการใช้อารมณ์ความรู้สึกก็ไม่สามารถอธิบายในทางจิตวิทยาแต่ละบุคคลด้วยเหตุผลนี้จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าหากเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกแรงจูงใจทางความคิดของกลุ่มคนได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะทำการควบคุมหรือจัดระเบียบทางความคิดผู้คนให้สอดคล้องกับค่านิยมของพวกเราโดยที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับใช่ไหมการดำเนินโฆษณาชวนเชื่อไม่นานนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะพิสูจน์เรื่องพวกนี้อย่างน้อยก็ทำให้เห็นถึงส่วนที่มีความสำคัญและมองเห็นถึงการจำกัดกรอบความคิดต่างๆครับจนถึงตอนนี้จิตวิทยาฝูงชนก็เริ่มเป็นศาสตร์ที่ให้การยอมรับกว้างขวางขึ้นมากครับและปริศนาแรงจูงใจของมนุษย์ก็ยังไม่มีการเปิดเผยให้เห็นทั้งหมดแต่อย่างน้อยในทางทฤษฎีกับหลักปฏิบัติก็มีความสอดคล้องกันจนประสบความสำเร็จมากพอที่จะทำให้พวกเรามองเห็นกรณีตัวอย่างได้ครับที่ทำให้พวกเราเข้าใจถึงผลกระทบที่ตามมาในความคิดของประชาชนพร้อมกับมีกลไกทางความคิดไปในลักษณะที่เป็นในทิศทางเดียวกันครับเพียงแค่คนขับรถยนต์ก็สามารถควบคุมระดับความเร็วได้โดยทำการเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงครับอันนี้น่าสนใจมากการโฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เป็นศาสตร์ที่มีการทำการทดลองในห้องแลบอะไรแบบนี้แต่มีการทดลองให้เห็นเป็นที่ประจักษ์มาก่อนที่จะทำการศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาฝูงชนอย่างจริงจังครับตอนนี้มันก็เป็นศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่ามีการดำเนินการป้อนองค์ความรู้เพื่อใช้ในการควบคุมผู้คนและมีป้อนหลักการต่างๆให้กับผู้คนซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากความคิดของผู้คนที่เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับความคิดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับนักโฆษณาชวนเชื่อยุคใหม่มีการศึกษาเกี่ยวกับผู้คนอย่างมากนะครับแล้วก็ศึกษาอย่างเป็นระบบด้วยและทำการป้อนความคิดที่เขาได้ทำการวิจัยมาเป็นอย่างดีหากสาระสำคัญอยู่ที่เรื่องของการลดสินค้ากระหน่ำทั่วประเทศเขาก็จะทำการศึกษาผู้คนส่วนใหญ่โดยใช้บริการจากหนังสือพิมพ์หรือมีกลุ่มคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์ครับหรือทำการศึกษาด้วยตัวเองโดยเจาะเน้นประเด็นที่สำคัญอะไรแบบนี้ตัวอย่างเช่นเขาได้ทำการประเมินว่ารูปแบบผลิตภัณฑ์นี้ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความน่าเชื่อถือและจะต้องทำการเปลี่ยนความคิดผู้คนให้รู้สึกพอใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้เขาจะต้องไม่ล้มเหลวต่อการสังเกตในสิ่งที่ภรรยาคนนั้นได้ให้คำตอบสุดท้ายให้กับทางสามีในการซื้อรถหรือเสื้อสูทหรือเสื้อยืดครับการดำเนินวิธีการอย่างเป็นระบบทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ได้ดั่งใจเสมอไปครับเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างที่อยู่เหนือกว่าที่เขาจะควบคุมมันได้ครับเขาอาจรู้ถึงความเป็นไปได้ที่ว่าภายใต้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้สายการบินนานาชาตินั้นไร้ประโยชน์จากการเสนอเที่ยวบินได้ตามเป้าประสงค์ได้เรื่องแบบนี้มีความเป็นไปได้แม้แต่เรื่องของการทำทุกอย่างเพื่อบรรลุผลตามแผนต่างๆในทางการเมืองแต่เขาไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเที่ยวบินจะทำการปิดบังไม่ให้สาธารณชนรับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในบางเรื่องได้หรือไม่หรือนักบินบางคนอาจไม่เคยบินในช่วงกลางวันมาก่อนแม้ว่าเขาจะทำการควบคุมความคิดไปในทางจิตวิทยาฝูงชนแล้วก็ยังคงต้องเจอกับความเสี่ยงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการโฆษณาชวนเชื่อก็อยู่ในส่วนของวิชาเศรษฐศาสตร์กับสังคมวิทยาที่ล้วนแล้วไม่ได้เป็นศาสตร์ที่ให้เหตุผลที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับการที่มนุษย์ได้ทำการติดต่อพูดคุยค้าขายกันหากคุณเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลมากพอไม่ว่าคุณจะมีจิตสำนึกในการให้ความร่วมมือหรือไม่ก็ตามคุณก็สามารถใช้อิทธิพลของตัวเองในการครอบงำกลุ่มคนได้อย่างอัตโนมัติแต่ผู้คนส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะทำการรวมกลุ่มพบปะกันหรือทำการประท้วงตามท้องถนนโดยมีเป้าหมายสร้างอิทธิพลทางความคิดในทางจิตวิทยาฝูงชนเนื่องจากโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เป็นสัตว์สังคมทำให้เขาคิดว่าตัวเองก็คือสมาชิกในกลุ่มสังคมแม้แต่ตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวพร้อมกับปิดผ้าม่านอย่างมิดชิดก็ตามในโครงสร้างความคิดของเขาก็ถูกผูกขาดโดยกลุ่มที่มีอิทธิพลครับผมชอบประโยคนี้มากเลยตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวหรือแม้กระทั่งตัวผมเองหรือท่านผู้ฟังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับตีความหมายผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์บอกได้เนาะแม้แต่ตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวพร้อมกับปิดผ้าม่านอย่างมิดชิดก็ตามอะไรแบบนี้ในโครงสร้างความคิดเราก็ยังถูกผูกขาดกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่เนาะคนที่ชอบนั่งอยู่ในที่ทำงานแล้วคิดว่าหุ้นตัวไหนควรจะเข้าไปซื้อนั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า
ในหัวของเขามีการวางแผนซื้อหุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วความจริงก็คือการตัดสินใจของเขามาจากผู้มีอิทธิพลข้อมูลที่เขารับมาจากโลกภายนอกใช่ไหมครับที่ควบคุมความคิดของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้เขาซื้อหุ้นรถไฟก็เพราะมันมีการพาดหัวข่าวเมื่อวานและอีกเหตุผลหนึ่งที่หุ้นรถไฟอยู่ในหัวของเขานั้นเนื่องจากเขาประทับใจกับการกินอาหารเย็นบนรถไฟความเร็วสูงหรือเป็นเพราะนโยบายให้เสรีกับแรงงานมากขึ้นหรือเป็นเพราะบริษัทที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเป็นเพราะคนที่มีคนเคยบอกว่าJP Morgan ได้ถือหุ้นบางส่วนเอาไว้อะไรแบบนี้ทางด้าน Trotter นะครับก็ได้สรุปว่าความคิดของกลุ่มคนไม่ได้คิดอยู่ในกรอบและถ่ายทอดไปยังผู้คนกลุ่มอื่นโดยความคิดจะมาจากการกระตุ้นการสร้างกิจวัตรประจำวันและการสร้างอารมณ์ความรู้สึกออกมาในการจัดระเบียบทางความคิดนั้นในช่วงแรกจะเกิดจากการทำตามผู้นำที่มีความไว้วางใจซึ่งผู้นำถือเป็นแกนหลักในการปลูกฝังทางความคิดไปในทางจิตวิทยาฝูงชนโดยมีการดำเนินการยกระดับทางความคิดหรือทำให้รีสอร์ทเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงขึ้นมาจึงมีมูลเหตุมากพอที่จะต้องให้ธนาคารเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือทำให้ตลาดหลักทรัพย์เกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาอีกทั้งยังเป็นการสร้างกระแสให้หนังสือเล่มนั้นขายดีเทน้ำเทท่าหรือทำให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นได้รับรางวัลแต่ในกรณีตัวอย่างของผู้นำที่ไม่สามารถควบคุมความคิดหรือกลุ่มคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองได้นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ผู้คนอยู่ในกรอบเดิมๆไม่เปลี่ยนวิธีการคิดหรือยึดมั่นจุดยืนแนวคิดเดิมๆหรือใช้ประสบการณ์ของกลุ่มไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นก็มีผู้สมัครทางการเมืองคนหนึ่งได้ให้คำมั่นกับประชาชนว่าประชาชนจะต้องได้รับผลประโยชน์หากเลือกเขาเข้ามาจึงทำให้ผู้คนหลายล้านคนไม่ลงคะแนนเสียงให้กับเขาเนื่องจากคำว่าผลประโยชน์คำนี้คำเดียวเลยครับโอเคอาจจะมีหลายคำแหละแต่หนังสือขีดคำนี้ไว้เนาะแบบเป็นคำหลักว่าเนื่องจากมีคำว่าผลประโยชน์ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับคำว่าทุจริตคอร์รัปชันครับไม่นานมานี้คำว่าบอลเชวิกก็มีคนกลุ่มหนึ่งไปใช้นะครับในทางที่จังหวะที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนส่วนใหญ่ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครการใช้คำพูดเดิมๆซ้ำๆหรือทำการปรับเปลี่ยนคำพูดแบบใหม่นั้นบางครั้งนักโฆษณาชวนเชื่อก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้อารมณ์ความรู้สึกของฝูงชนได้ในสหราชอาณาจักรตอนที่กำลังทำสงครามอยู่นั้นการอพยพผู้คนไปยังโรงพยาบาลถือเป็นเรื่องที่มีการยกย่องสรรเสริญกันมากเนื่องจากการทำแบบนี้จะยิ่งทำให้ควบคุมดูแลประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นประเมินว่าประชาชนส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงพยาบาลนานมากขึ้นและมีจิตสำนึกในการทำตัวเป็นคนไข้เป็นอย่างดีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่อพยพผู้คนจากโรงพยาบาลไปยังที่ทำการไปรษณีย์ปฏิกิริยาของผู้คนที่ได้มีการยกย่องสรรเสริญก็จะหายไปในทันทีไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะมีการเปลี่ยนสถานที่รักษาผู้ป่วยในสถาบันแห่งนี้เมื่อกล่าวคำว่าโรงพยาบาลซ้ำๆจนครอบงำความคิดของผู้คนก็จะทำให้ผู้คนมองเห็นภาพได้ในการโน้มน้าวการชักจูงผู้คนให้แยกแยะความแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลกับสถานที่อื่นๆนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการตัดขาดจากภาพมายาคติทางความคิดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาโดยความคิดที่ถูกป้อนเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อโรงพยาบาลต่างๆแทนมนุษย์น้อยคนนักที่จะตระหนักถึงเหตุผลต่างๆที่ทำให้เกิดแรงจูงใจที่คิดแบบนั้นผู้คนอาจเชื่อว่าเขาซื้อรถจักรยานยนต์เพราะเขาได้ทำการศึกษาตลาดการซื้อขายรถมาเป็นอย่างดีแล้วเขาก็เลยสรุปว่ารถคันนี้ดีที่สุดแน่นอนเขาหลอกตัวเองว่าให้คิดแบบนั้นบางทีเขาซื้อเพราะเพื่อนของเขามีเงินซื้อรถคันใหม่หรือมีเงินซื้อรถคันนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเป็นเพราะว่าเพื่อนของเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถที่จะมีรถแบบนั้นได้หรือเป็นเพราะเป็นรถที่มีสีแบบเดียวกันกับเพื่อนของเขามีอยู่นักจิตวิทยาส่วนใหญ่ที่มีแนวคิดแบบฟรอยด์นั้นก็ได้มองว่าความคิดกับการกระทำของผู้คนส่วนใหญ่เป็นการชดเชยแรงปรารถนาที่หายไปจากการที่ได้อัดอั้นตันใจมานานสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจเป็นแรงปรารถนาที่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้ทางจิตใจหรือมีประโยชน์ที่ดีแต่เนื่องจากจิตใต้สำนึกของเขาได้ทำการให้มองเห็นถึงคุณค่าบางอย่างที่ได้รับแรงปรารถนาที่แสดงออกมาก็ทำให้เขารู้สึกกระดากอายไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคนที่กำลังจะซื้อรถอาจคิดว่าเขาต้องการใช้รถในการไปไหนมาไหนได้ไม่ว่ายังไงที่บอกว่าอยากไปไหนมาไหนไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญและเขาเองก็ควรที่จะเดินไปไหนมาไหนเพื่อสุขภาพจะดีกว่าเขาอาจต้องการรถก็เพราะว่ารถเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงเห็นถึงสถานะทางสังคมบ่งบอกว่าเขาประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหรืออยากสร้างความพึงพอใจให้กับภรรยาองค์ประกอบโดยทั่วไปนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่จะถูกปลุกเร้าโดยสร้างแรงจูงใจจากการที่พวกเขาได้ปกปิดซ่อนเร้นแรงปรารถนาที่อยู่ลึกๆของพวกเขาเอง
ซึ่งเรื่องนี้ก่อให้เกิดจิตวิทยาฝูงชนขึ้นมาแสดงให้เห็นว่านักโฆษณาชวนเชื่อที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำความเข้าใจแรงจูงใจของผู้คนส่วนใหญ่ได้จริงๆและจะต้องไม่ทำให้ผู้คนมีเหตุผลยอมรับในสิ่งที่พวกเขาได้ทำอยู่จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกลไกโครงสร้างทางสังคมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนคณะไหนหรือใหญ่โตแค่ไหนทางด้านวิศวกรเองก็อาจจะรู้เกี่ยวกับกระบอกสูบกับลูกสูบที่ทำให้รถยนต์เคลื่อนไหวไปไหวมาแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็รู้ดีว่าระดับพลังงานไหนที่ทำให้เครื่องจักรไม่สามารถทำงานหรือไปต่อได้แรงปรารถนาของมนุษย์เองก็เป็นพลังงานที่ช่วยขับเคลื่อนเครื่องจักรทางสังคมเพียงแค่ทำความเข้าใจผู้คนก็ทำให้นักโฆษณาชวนเชื่อสามารถควบคุมความคิดของผู้คนได้อย่างเป็นวงกว้างทั้งสร้างความคิดให้เชื่อมโยงกับโครงสร้างทางสังคมสมัยใหม่นักโฆษณาชวนเชื่อยุคก่อนนั้นจะอาศัยงานเขียนของเขาเกี่ยวกับกลไกปฏิกิริยาด้านจิตวิทยาแล้วจากนั้นก็นำงานเขียนเหล่านี้มาใช้กับพวกเราก็คาดว่าความคิดของมนุษย์ก็ทำงานเหมือนกับเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบประสาทกับศูนย์รวมประสาทโดยเส้นประสาทจะมีปฏิกิริยาในการสร้างแรงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเป็นระบบที่ไร้ซึ่งอำนาจในการควบคุมทำงานเหมือนมนุษย์กลแบบเดียวกับที่ทนายความจะต้องกระตุ้นแรงปรารถนาไปยังลูกความแต่ละคนให้มาใช้บริการของพวกเขานี่เป็นทฤษฎีปฏิกิริยาทางจิตวิทยาที่ใช้ให้เห็นว่าแรงกระตุ้นบ่อยครั้งมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆและมักจะก่อให้เกิดการสร้างนิสัยหรือปลูกฝังแนวคิดซ้ำๆจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าคาดว่านี่เป็นวิธีการที่เก่าแก่ของนักค้าขายตัวพ่อโดยพวกเขามักจะเล่นบทเป็นคนขายเนื้อและมองหาโอกาสที่จะขายเบคอนในราคาที่สูงขึ้นจึงมีการปลูกฝังแนวคิดด้วยการลงโฆษณาเต็มหน้ากระดาษไปว่ากินเบคอนให้เยอะๆกินเบคอนเพราะมันมีราคาถูกเพราะมันคือของดีเพราะมันช่วยเติมพลังงานให้กับคุณเทคนิคการขายสมัยใหม่ล้วนแล้วเป็นการสร้างความผูกพันโครงสร้างทางสังคมโดยรวมและยึดหลักองค์ประกอบในเรื่องของจิตวิทยาฝูงชนเป็นสำคัญพวกเราจะต้องตั้งคำถามต่อว่าใครที่มีอิทธิพลต่อการปลูกฝังนิสัยรักการกินไปทั่วโลกแน่นอนคำตอบคือคุณหมอจากนั้นทางด้านนักค้าขายยุคใหม่ก็ได้ขอคำแนะนำกับคุณหมอว่าจะกล่าวกับผู้คนให้หันมากินเบคอนอย่างไรดีนักค้าขายรู้ดีว่าผู้คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วทำตามคำแนะนำของคุณหมอเพราะนักค้าขายเข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์ในทางจิตวิทยาระหว่างผู้คนกับคุณหมอเป็นอย่างดีนักโฆษณาชวนเชื่อยุคก่อนนั้นก็มีการดำเนินการตีพิมพ์ข้อความเพื่อโน้มน้าวชักจูงผู้อ่านให้ซื้อสินค้าวิธีการแบบนี้เป็นกรณีตัวอย่างของการโฆษณาประเภทหนึ่งที่สามารถปลูกฝังมุมมองทางความคิดได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยจะยกตัวอย่างข้อความดังนี้คือคุณจะต้องซื้อรองเท้ายี่ห้อจุดตั้งแต่ตอนนี้นักโฆษณาจะมองหาแนวทางปลูกฝังทางความคิดและให้ความสำคัญกับความคิดของผู้คนไปจนถึงการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและทำการยัดเยียดขายแม้ว่าการโฆษณาจะดูเหมือนมีเป้าหมายที่จะสร้างแรงดึงดูดใจผู้คน50ล้านคนแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเป็นการสร้างแรงดึงดูดใจให้กับแต่ละคนมากกว่าเทคนิคการขายแบบสมัยใหม่พบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการติดต่อสร้างความสัมพันธ์แบบมวลชนไปจนถึงใช้หลักจิตวิทยาและสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของเขาแทนที่จะทำการยัดเยียดการขายแบบตรงๆไปเลยแต่เขากลับกำจัดแนวทางยัดเยียดขายออกไปเขาได้สร้างสถานการณ์ต่างๆที่ช่วยให้อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนไปเพื่อที่จะทำให้มีผู้ซื้อสินค้ามากขึ้นตัวอย่างเช่นหากผมต้องการขายเปียโนก็คงต้องเป็นเรื่องยากแน่ๆที่จะมีผู้คนเข้ามากว้านซื้อกันทั่วไปโดยผมใช้ข้อความที่น่าดึงดูดใจนี้ก็คือคุณซื้อเปียโนโมซาร์ทตั้งแต่ตอนนี้เป็นเปียโนที่มีราคาถูกเป็นเปียโนที่มีศิลปินระดับโลกผู้นี้ใช้เล่นนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่คุณจะไขว่คว้ามันในปีนี้ก็อ่านกล่าวได้ว่าข้อความทั้งหมดเป็นความจริงแต่พวกเขาจะต้องเจอกับความขัดแย้งกับผู้ผลิตเปียโนเจ้าอื่นและจะต้องมีคู่แข่งทำการโฆษณาทางอ้อมโดยผ่านทางวิทยุหรือทำข้อความโฆษณาหน้ารถยนต์ในการแข่งขันชิงชัยหาลูกค้าเมื่อมีความพยายามอธิบายให้ผู้คนมองเห็นภาพอพาร์ตเมนต์ที่สวยหรูทางด้านคู่แข่งก็อาจทำการหาช่างตกแต่งภายในเข้ามาตกแต่งอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่แต่ละแวกแจ็คสันไฮโดยทางด้านคณะกรรมการก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจเรื่องดังกล่าวการแข่งขันนี้ก็จะเริ่มมีความเห็นพ้องต้องกันโดยทางผู้มีอำนาจเนื่องจากมีผลประโยชน์เงินหลายล้านเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผู้คนเริ่มรับรู้เรื่องนี้ผ่านทางหนังสือพิมพ์กับนิตยสารต่างๆและจากการประชาสัมพันธ์รูปแบบอื่นจนส่งผลให้ตึกอาคารต่างๆเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นวิธีการที่
ที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งก็คือจะต้องใช้ประโยชน์จากกลุ่มฝูงชนยุคใหม่ในการแพร่กระจายความคิดส่งต่อกันกรณีตัวอย่างก็เห็นได้จากการแข่งขันระดับชาติในการแกะสลักด้วยสบู่ไอโวรี่มีการเปิดโรงเรียนให้เด็กทุกๆกลุ่มเรียนแบบนักแกะสลักมืออาชีพซึ่งนักแกะสลักระดับชาติก็พบว่าไอสบู่เนี่ยเป็นสบู่ที่ดีต่อการแกะสลักเป็นอย่างมากทางด้านบริษัท Procter & Gamble ก็ได้เสนอให้รางวัลกับช่างแกะสลักสบู่ขาวที่ดีที่สุดการประกวดก็อยู่ภายใต้การสนับสนุนโดยศูนย์ศิลปะในเมืองนิวยอร์กซึ่งเป็นองค์การด้านศิลปะที่มีอิทธิพลต่อโลกทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูหลายคนทั่วประเทศต่างก็รู้สึกยินดีที่จะทำการเคลื่อนไหวให้การสนับสนุนเรื่องนี้ที่โรงเรียนโดยทางโรงเรียนได้ทำการบรรจุหลักสูตรการแกะสลักให้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาศิลปะการประกวดตามที่ต่างๆก็ทำให้เกิดการแข่งขันที่โรงเรียนระหว่างโรงเรียนชนบทและในตัวเมืองสบู่ไอโวรี่เนี่ยเป็นสบู่ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นรูปแกะสลักประดับตามบ้านเนื่องจากคุณแม่หลายคนไม่ต้องออกแรงทำความสะอาดมากและไม่ต้องเสียเวลากับการทำความสะอาดอะไรเลยเพราะงานแกะสลักมันก็เป็นงานที่สะอาดโดยตัวมันเองอยู่แล้วงานแกะสลักที่ดีที่สุดจะมีการคัดเลือกงานแกะสลักจากงานแข่งขันตามท้องถิ่นแล้วนำมาตั้งโชว์นะครับในงานประกวดระดับชาติโดยจะมีการจัดงานศิลปะชิ้นสำคัญในเมืองนิวยอร์กทุกๆปีจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของการตัดสินผลงานจากการประกวดศิลปะต่างๆการแข่งขันระดับชาติในช่วงแรกๆจะมีผู้เข้าร่วมงานแกะสลักประมาณ500ชิ้นการจัดงานครั้งที่3มีผู้เข้าร่วมมากถึง 2,500 ชิ้นและครั้งที่4มีมากกว่า 4,000 ชิ้นด้วยกันหากมีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างรอบคอบด้วยแล้วแน่นอนว่าจะต้องมีงานแกะสลักเข้ามาแข่งขันประกวดมากขึ้นทุกๆปีและก็จะยิ่งทำให้การประชาสัมพันธ์เป็นไปตามเป้าประสงค์มากขึ้นเป้าหมายก็คือจะต้องยกระดับความคิดโดยให้เห็นข้อเท็จจริงว่าสบู่ประเภทนี้ไม่เพียงแค่จะเป็นสบู่ที่ใช้กับเหล่าแม่บ้านเพียงผู้เดียวเท่านั้นแต่ยังเป็นสบู่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวและลูกๆของเธออีกด้วยแรงจูงใจในด้านจิตวิทยาแล้วผู้คนส่วนใหญ่มีความคล้ายคลึงกันตรงที่ให้ความสำคัญกับงานแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะการแข่งขันงานเข้าสังคมงานแกะสลักส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันที่โรงเรียนงานสำหรับพวกผู้ดีกรณีตัวอย่างก็จะเห็นได้จากเหล่าผู้นำทางด้านต่างๆงานเกี่ยวกับการแสดงและสุดท้ายก็ไม่ได้สำคัญมากนักก็คืองานเกี่ยวกับคุณแม่แรงจูงใจต่างๆกับพฤติกรรมของกลุ่มคนจะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ยอมรับให้ฝ่ายผู้นำกับผู้มีอำนาจขับเคลื่อนครอบงำทางความคิดเหมือนกับว่ามีใครกดปุ่มกระตุ้นให้ผู้คนมีแรงปลุกเร้าขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผู้คนเริ่มมีความรู้สึกอยากไปงานแกะสลักเพื่อที่จะได้สมหวังปรารถนาตรงจุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้งานโฆษณาชวนเชื่อประสบความสำเร็จได้ด้วยดีทางด้านผู้นำที่มีอำนาจในการรณรงค์โฆษณาชวนเชื่อก็จะเข้ามาหากมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยแต่การดำเนินการของนักโฆษณาชวนเชื่อดูเหมือนจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยพูดง่ายๆก็คือมันเป็นหน้าที่ของนักประชาสัมพันธ์ในการที่จะค้นพบว่าลูกค้าของเขามีความสนใจไปในทางเดียวกับคนอื่นๆหรือกลุ่มคนอื่นๆบ้างหรือเปล่าในกรณีตัวอย่างการแข่งขันการแกะสลักสบู่นั้นก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างศิลปินกับนักศึกษาที่ได้ให้การสนับสนุนแนวคิดไปในทางอวยหรือชื่นชมงานที่จัดอยู่เนื่องจากการส่งเสริมการแข่งขันจริงๆแล้วมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นโดยพวกเขาเหล่านี้ได้ทำการปลูกฝังกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะมากขึ้นกลุ่มต่างๆล้วนแล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อนและสร้างสถานการณ์ขึ้นมากอบโกยผลกำไรแบบไม่มีที่สิ้นสุดตัวอย่างเช่นบริษัทรถไฟหวังที่จะพัฒนาธุรกิจของตนเองโดยนักประชาสัมพันธ์ก็ได้ทำการสำรวจว่าผู้ใช้บริการมีมุมมองอย่างไรในเรื่องของประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากนั้นทางบริษัทก็ได้ทำการสร้างปฏิสัมพันธ์กับสังคมและยกระดับความคิดของประชาชนไปพร้อมๆกันก่อนจะไปรับชมรับฟังความรู้กันต่อนะครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมอยู่ก็เชิญชวนให้ Subscribe นะครับเพราะว่าหลังบ้านสถิติเนี่ยพบว่า 80-90% เนี่ยนะครับพบว่าเป็นผู้ชมที่ไม่ได้มาจากการ Subscribe แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่รับชมเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเชิญชวนนะครับให้ Subscribe ไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับซึ่งช่วยให้ผู้คนรู้สึกมั่นใจกับโรงงานกับอุตสาหกรรมใหม่ๆจึงมีโรงงานภาคธุรกิจเข้ามาตลอดจนถึงมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆทางเทคนิคไม่เพียงแค่จะมีกรณีตัวอย่างของการให้รางวัลตอบแทนกันเท่านั้น
จะเห็นได้ว่าบริษัทรถไฟเริ่มดำเนินกิจการได้คล่องตัวขึ้นนอกจากนั้นยังวางเป้าหมายในการส่งเสริมให้มีการขยายกิจการมากขึ้นผลประโยชน์ของบริษัทรถไฟกับประชาชนก็มีการตกลงให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีและต่างก็ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสถาบันธนาคารก็ใช้หลักการลงทุนแบบเดียวกันในส่วนของผลประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับโดยหวังว่าลูกค้าจะทำการฝากเงินเข้ามาในบัญชีในธนาคารมากขึ้นหรือร้านเพชรพลอยเองก็อาจปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการรับประกันเพชรพลอยที่ไม่ได้มีการวางขายโดยทำให้ผู้ซื้อรู้สึกอุ่นใจที่ได้ซื้อเพชรพลอยในร้านนั้นๆหรือบริษัทธนาคารเองก็สร้างบริการให้ข้อมูลในการแนะนำสูตรการทำขนมปังเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อส่วนประกอบการทำขนมปังกินเองที่บ้านแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อยุคใหม่ก็สามารถสรุปได้ตามหลักจิตวิทยาโดยยึดหลักความเห็นแก่ตัวเองเป็นที่ตั้งในหนังสือบอกว่าผมพยายามที่จะอธิบายเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อในชีวิตสังคมชาวอเมริกันยุคใหม่หลายบทด้วยกันและวิธีการโฆษณาบางอย่างก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าพวกเขาเป็นใครทำไมเพราะอะไรและรัฐบาลที่มองไม่เห็นถึงได้บงการความคิดของพวกเราอย่างไรไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของพวกเราและควบคุมวิธีการดำเนินชีวิตของพวกเราในบทต่อไปผมพยายามจะอธิบายถึงวิธีการสร้างโฆษณาชวนเชื่อของหน่วยองค์กรต่างๆเป็นพิเศษไปจนถึงอธิบายเกี่ยวกับแนวทางโฆษณาที่อาจนอกเหนือไปจากที่คิดไว้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจิตวิทยาประชาสัมพันธ์นะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแตกต่างอย่างไรหรือผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนตักเตือนหรือพูดคุยกันได้นะครับเมื่อ EP ก่อนหน้าผมได้ทำไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อกับผู้นำทางการเมืองนะครับท่านใดยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถจิ้มชมต่อได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ